ผมเข้าใจมันมีคนสองประเภทนะคนที่เหมือนแบบเจ้าชอบกิ๊บเลยตำหนิไม่เอาเลยสำหรับผมแบบถ้ามันเป็นเสื้อออริจินอลถึงแบบขาดยังไงอะไรยังไงแต่ถ้าราคามันสมเหตุสมผลผมเอาหมดผมไม่แคร์ผมถึงพยายามจะบอกหลายคนว่าถ้าเกิดเสื้อตัวนี้ที่เราอยากจริงเนี่ยมันหลุดเข้ามาแล้วเนี่ยมันโอกาสที่มันจะมาอีกอ่ะมันไม่ค่อยจะมานะสวัสดีครับน้องนะครับชาคลิปครับเจ้าของเพจใช้เองขายเองบายดีน้อง888นะครับจริงๆชื่อเล่นชื่อน้องนะครับเราชอบฟุตบอลก่อนเลยพื้นฐานแรกถ้าเราชอบบาสเราคงไม่มาสะสมเสื้อฟุตบอลคลาสสิกนะครับฟุตบอลเป็นจุดกำเนิดเลยว่าเสื้อฟุตบอลคลาสสิกเนี่ยมันจะต้องมาจากฟุตบอลแล้วเสร็จแล้วเรามาเริ่มจากที่ว่าเราได้ดูบอลนะครับดูฟุตบอลในช่วงนั้นในช่วงระยะเวลานั้นๆนะครับที่เราได้ดูทันมันพอดีอายุถึงได้ดูก่อนนะครับได้ดูจะได้เห็นได้ดูในช่วงในปี 80 นะครับในปี 80 ที่ดูบอลเยอรมันนะครับที่ช่อง 4เขาถ่ายนะครับช่อง 4 ช่อง 9 ปัจจุบันนะครับช่อง 9 ปัจจุบันประมาณนั้นนะครับเสื้อบอลยังเป็นขาวดำอยู่เลยนะฟุตบอลยังวิ่งขาวดำอยู่เลยเสน่ห์เสื้อฟุตบอลฝรั่งเศสคือจุดแรกที่พอผมเจอเสื้อฟุตบอลฝรั่งเศสปุ๊บเฮ้ยทำไมมันแพทเทิร์นมันโดนใจกับอายุมั้งนะครับซึ่งความสวยงามคือจุดแรกเสื้อตัวแรกที่ผมได้จากฟุตบอลแมวนะไอเพจธนูนะผมได้จากเพจธนูนะครับเพจธนูส่งเสื้อผมอยู่ๆเขาก็ลงขายมาเป็นเสื้อน้องนะครับเสื้อน้องปี 82นะครับน่าจะน้องปี 82ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับพอผมซื้อมาเสร็จปุ๊บเชือกตัวนั้นมาตกอยู่ที่มือปุ๊บเฮ้ยมันเป็นเสื้อที่สวยมากซึ่งตอนที่เราดูบอลพอดีพอตอนที่เราดูบอลพอดีเสร็จปุ๊บมันตรงกับนักฟุตบอลที่เขาใส่นะช่วงประมาณนั้นนะครับและเสร็จแล้วแพทเทิร์นของเสื้อฝรั่งเศสเนี่ยมันค่อนข้างจะละเอียดสปอนเซอร์ใหญ่เด่นนะอันนี้จุดสำคัญเลยนะครับพอเวลาเรามาเริ่มสะสมเสื้อฟุตบอลแล้วเสร็จแล้วปุ๊บไอ้เสื้อตัวนี้ก็อยากเสื้อตัวนี้ก็อยากนะครับแต่มันก็ยังหาไม่ได้สักทีนะครับมันยังไม่มาตกถึงเราสักทีหลายทีมากถ้าถามว่าที่อยากตอนนี้อย่างที่เพิ่งพลาดไปยังเป็นเสื้อโมร็อกโกอย่างเงี้ยนะครับเป็นโมร็อกโกเสื้อทีมชาติในยุคปี 82ที่เรามองมานานแล้วอ่ะแล้วมันไอเสื้อพวกนี้มันไม่ใช่มีขายตามท้องตลาดอ่ะไม่ใช่อยู่ๆมันจะหลุดโผล่กันเข้ามาผมถึงพยายามจะบอกหลายคนว่าถ้าเกิดเสื้อตัวนี้ที่เราอยากจริงเนี่ยมันหลุดเข้ามาแล้วเนี่ยมันโอกาสที่มันจะมาอีกอ่ะมันไม่ค่อยจะมานะต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดจะสะสมเสื้อฟุตบอลผมว่าในความคิดเห็นผมนะความคิดเห็นของตัวผมว่าต้องชอบก่อนเลยนะครับต้องชอบและมุ่งในทีมที่เราชอบหรือเสื้อแพทเทิร์นที่เราชอบหรือในยุคที่เราชอบอะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณไม่ชอบมันอ่ะแล้วคุณก็จะสะสมมันลำบากแล้วคุณจะมีความรู้สึกว่าอย่างที่เขาบอกของสะสมมันต้องมาเป็นของที่ชอบก่อนอยู่แล้วนะครับอันนี้ต้องถามจิตใจตัวเองก่อนเลยว่าชอบอันไหนแบบไหนยุคไหนนะครับเก็บไปเถอะครับมันจริงๆแล้วมันเป็นคุณค่าทางใจของเราที่เราจะสามารถขวายคว้าพอจะสามารถขวายคว้าหามันมาได้ผมก็ได้เอาเสื้อมาทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ 5-6 ตัวนะครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเสื้อลีกเอิงของฝรั่งเศสนะครับในยุคปลาย 70 กับเข้า 80 นะครับเข้า 80 ต้นๆนะครับประมาณนั้นนะครับเสื้อทั้งหมดก็จะมีอยู่ที่เห็นที่เอามาเนี่ยครับผมรวมทั้งตัวที่ใส่ด้วยนะครับอันนี้นะครับผมมาดูเสื้อของประเทศฝรั่งเศสนะครับเป็นทีมในประเทศฝรั่งเศสที่ว่าอยู่ในช่วงยุคปลาย 70 เข้า 80 ต้นๆนะครับปลาย 70 เข้า 80 ต้นๆอย่างตัวเนี้ยตัวแรกนะครับผมตัวนี้มันเป็นแรงบันดาลใจตัวหนึ่งของผมเลยก็คือว่าในสมัยนั้นไอ้ศิลปินคนหนึ่งบ๊อบเมอร์เล่นะครับเขาถูกใส่เสื้อตัวนี้มานะครับเขาถูกใส่เสื้อตัวนี้มาเขาใส่ก่อนที่จะไปเล่นคอนเสิร์ตที่น้องนะคือเขาใส่เสื้อตัวนี้มาเสร็จปุ๊บแล้วพอในปี 80 เสื้อตัวนี้เป็นปี 79 78 79 นะครับแล้วพอปี 80 เข้าไปที่น้องเขาได้ไปเตะบอลกับสโมสรนักเตะของสโมสรน้องเป็นบอลโกหนู5 คนนะครับบอลโกหนู5 คนแล้วตอนนั้นปีนั้นเข้าไปเนี่ยน้องได้แชมป์เลยนะครับน้องได้แชมป์ลีกเกินของฝรั่งเศสนะปีนั้นนะครับแล้วบ๊อบเมอร์เล่เข้าไปได้ไปเตะบอลแล้วมันมีเลยล่ะคือผมก็เคยเล่นดนตรีมาก่อนมันก็เลยพอเป็นบ๊อบเมอร์เล่แล้วมันเป็นแร็กเก้นะครับมันก็เลยชอบแล้วทำไมบ๊อบเมอร์เล่มันใส่เสื้ออะไรของมันวะ
เนี่ยแล้วไปมาพอไปเสิร์ชกับในชีวิตของเขาเนี่ยเขาใส่เสื้อบอลเยอะมากเขาเป็นนักดนตรีที่เตะบอลค่อนข้างจะชอบเตะฟุตบอลมากนะครับสำหรับบ๊อบเมอร์เรย์จากแจมไมกาน่าจะปัจจุบันนะครับคงหา DIY กำมะหยี่แบบอย่างนี้ลำบากนะครับไม่แน่ใจว่าต่อไปจะมีประเทศไหนทำขึ้นมาเพื่อสิ่งนี้หรือเปล่านะครับแต่ก็คงลำบากนิดหนึ่งเพราะเราจะรู้เลยว่ากำมะหยี่สมัยก่อนกับกำมะหยี่ปัจจุบันไม่เหมือนกันเลยนะครับผมAdidasของเขาก็ถูกปั๊มมานะครับโดยถูกปั๊มมาเป็นสกรีนนะครับพอใช้งานบ่อยตรงนี้ก็จะลอกเป็นปกตินะครับขนาดไซส์ของเสื้อเนี่ยของฝรั่งเศสมันก็ไม่มีบอกนอกจากคุณจะได้เสื้อใหม่มาส่วนตัวป้ายนะครับตัวป้ายลักษณะของเสื้อของเขาจะเป็นเวอร์เทคอย่างนี้นะครับวินเทคอย่างนี้นะครับ Made in France ออกมานะครับเสื้อฝรั่งเศสนะครับไซส์จะไม่ถูกบอกมาที่ป้ายนะครับอีกตัวหนึ่งเป็นเห็นไหมครับลักษณะอันนี้ก็คืออีกยี่ห้อหนึ่งเป็นปูม่าอันนี้เป็นบาสเตียลักษณะกำมะหยี่ก็ยังคงเป็นเหมือนกันหมดนะครับยังเป็นเหมือนกันหมดนะครับเพราะว่ามันก็เป็นปูม่าและก็เป็นปูม่า Made in France เหมือนกันนะครับบาสเตียเช่นกันพอมากับกำมะหยี่มันก็ยังคงเดิมเหมือนเดิมนะครับกำมะหยี่ของมันจะฟูนูนนะครับออกมานะครับแล้วก็เป็นเสื้อนะครับสมัยนั้นรู้สึกจะเป็นโรเจอร์วิลล่านะที่ว่าจากพอดังจากบอลโลกแล้วก็ไปเล่นอยู่ที่ฝรั่งเศสนะครับไปเล่นให้กับบาสเตียนะครับเสื้อนะครับตัวนี้มันก็จะพิเศษของมันในลักษณะของปูม่าของฝรั่งเศสเราเห็นเสื้อหนาๆนุ่มๆอย่างนี้แหละนะครับแต่จริงๆแล้วดีเทลผ้ามันมีรูจุดๆปะอยู่นะครับเจาะอยู่ทุกเนื้อผ้าเลยนะครับอันนี้คือบาสเตียเดี๋ยวนี้ตอนนี้ข้างๆใน eBay เนี่ยเริ่มจะไม่มีแล้วเสื้อของ RC Long นะครับเป็นเสื้อของ RC Long ตัวนี้นะครับค่อนข้างจะสวยทีเดียวด้วยดีเทลของมันถูกปีแตกไปแล้วนะครับลายเส้นอย่างเงี้ยในเสื้อปี 86 เราก็เห็นใน Adidas ส่วนใหญ่นะครับในยุคปี 86 เนื้อผ้าออกเป็นริ้วนะครับออกเป็นริ้วเรียงระบายนะครับเป็นแพทเทิร์นทั้งทีมชาติเบลเยียมทีมชาติแคนาดาหลายๆทีมชาติถูกใช้เป็นลายเส้นลงมาตรงนี้นะครับกำมะหยี่นะครับกำมะหยี่ยังถูกคงเดิมนะครับอันนี้เสื้อร้องนะครับปากเนี่ยเสื้อร้องกำมะหยี่ถูกคงเดิมแปะสัญลักษณ์เอาไว้จะฟูนูนอยู่เหมือนเดิมเช่นการแถบยังคงแถบเดิมนะครับถ้าเป็นงานที่เป็นฝรั่งเศสก็จะเป็นแถบเล็กเหมือนเดิมลายนี้เหมือนกันแต่แถบไม่เหมือนกันระหว่างฝรั่งเศสกับงานเวสนะครับกับงานเวสหรืองานยูโกก็แล้วแต่ส่วนคอนะครับแพทเทิร์นในปีนั้นดีไซเนอร์ปีนั้นก็ค่อนข้างจะเก๋ไก่นะครับฉีกแบกแนวออกมาเลยนะครับเป็นคอในลักษณะนี้ซึ่งจะมีอยู่ช่วงเดียวด้วยซ้ำไปนะครับนอกนั้นคอแบบนี้ก็จะหายไปในระบบเสื้อนะครับยันปัจจุบันไม่มีใครทำคอนี้ขึ้นมาอีกเลยนะครับยังหาไม่เจอนะครับว่าจะมีใครทำคอเสื้อแบบนี้ขึ้นมาอีกนะครับนอกจากเสื้อ Adidas นะครับที่เป็นงานฝรั่งเศสของปี 86 ด้วยแต่ด้วยเสื้อทีมนี้จริงๆแล้วเนี่ยทีมนี้มันเป็นเสื้อทีมที่สวยลงตัวที่สุดเลยนะครับถึงทีมจะไม่ดังก็เถอะนะครับอาร์ซิลองเนี่ยคือมันเล่นสีด้วยแดงเหลืองแล้วก็ตัดดำนะครับเกือบจะทุกปีที่เขาเล่นสีปัจจุบันเสื้อทีมนี้ก็ยังสวยอยู่นะก็ยังเป็นแดงเหลืองดำนะครับที่เป็นคงเอกลักษณ์เอาไว้ตรงนี้และแน่นอนนะครับกำมะหยี่นูนก็ยังถูกปกออกมาตรงนี้อยู่นะครับกำมะหยี่นูนฟูเนี่ยถูกปกออกมายังติดเกาะเสื้อตรงนี้อยู่พอเข้ายุคปี 90 นะครับเสื้อพวกตัวเนี้ยหายไปหมดละกำมะหยี่ฟูนูนหายไปจากระบบนะครับเริ่มจะเป็นสกรีนลงอะไรในทำนองนี้ไปละนะครับก็สวยงามในแบบฉบับต้องบอกว่าในแบบฉบับของทีมจากฝรั่งเศสและเสื้อจากฝรั่งเศส Made in France นะครับครับสวัสดีครับผมชื่อธนูชูรัตน์นะครับเจ้าของเพจเสื้อบอลแมวๆครับวันนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับก็มีเอาเสื้อแบบเกาโชยุคแบบ80ในนี้ก็หลายตัวนะที่ผมว่าอย่างซามดูเรียนเนี่ยครับลาซิโอตัวนี้ก็หายากมากกว่าจะได้มากว่าอย่างลาซิโอตัวนี้กว่าจะผมได้มาผมไม่แบบคุยเกี่ยวพวกค้าแบบอยู่ไปบวกเขาพวกค้าเราก็จะแบบต่อราคาไม่อะไรไม่แบบหลายอย่างแต่แบบผมว่ามันก็สนุกไปถึงแบบพอแบบพอที่เราได้มายากๆมันจะทำให้มันเราแบบมีสตอรี่ของมันแล้วพอได้มันจะรู้สึกภูมิดีใจที่มันอยู่ในมือมันเป็นเรื่องแบบเนื้อผ้าเลยครับแล้วก็แบบดีไซน์ที่มัน
เนี่ยแต่อย่างดีไซน์มันไม่มีอะไรฉูดฉาดเหมือนเสื้อบอลสมัยนี้มันไม่มีแบบกราฟิกนู่นนี่มันแค่เป็นแบบแพทเทิร์นแบบแนวตั้งแนวขวางแล้วก็พวกเนื้อผ้าที่มันแบบมันไม่เหมือนเนื้อผ้าสมัยนี้มันเนื้อผ้าแบบเป็นคอตตอนเป็นเหมือนแบบโพลีเอสเตอร์หนาๆอะไรอย่างเงี้ยผมว่าพวกเนี้ยเป็นเสน่ห์ของมันนะครับถ้าถามผมมันเหมือนแบบเขาเรียกอะไรนอตทาเคลียร์ว่ามันถึงแบบทำให้เราแบบย้อนกลับไปเมื่อแบบวันแบบสมัยเด็กๆที่เราเริ่มต้นดูฟุตบอลเนี่ยหรอคือเหมือนถ้าอย่างมองเสื้อตัวนี้ก็จำได้เหมือนแบบตัวนี้ใครใส่ตัวนี้แบบซาโดเรียช่วงนั้นแบบเป็นยังไงเหมือนแบบเหมือนได้นั่งทำให้ชินกลับไปวันเก่าๆวันพวกอะไรพวกนั้นนะครับผมเข้าใจนะมันมีคนสองประเภทนะว่าคนที่เหมือนแบบจะเอาชอบกิ๊บเลยตำหนิไม่เอาเลยซึ่งเขามีผมครับแต่ผมสำหรับผมแบบคือถ้ามันเป็นเสื้อออริจินอลถึงแบบขาดยังไงอะไรยังไงแต่ถ้าราคามันสมเหตุสมผลผมเอาหมดผมไม่แคร์ผมแค่รู้สึกว่ามันเป็นเสื้อแท้แล้วหลุดมาจากยุคนั้นซึ่งแบบอย่างบางตัวมันแบบ30-40 ปีแล้วเนอะไว้คือมันแบบมีร่องรอยการใช้งานมีแบบการขาดการระบบสำหรับผมเป็นเรื่องปกติครับมันก็หลายอย่างถึงเสื้อกอล์ฟมันก็แบบมันก็ผิดกฎหมายด้วยระดับหนึ่งถูกไหมครับแล้วก็เหมือนเสื้อคือถ้าซื้อเสื้อกอล์ฟมันก็เหมือนแบบถ้าซื้อเสื้อแท้สมมติตีว่าเป็นเสื้อฤดูกาลใหม่เนี่ยหรอไหมแล้วก็เหมือนไปอุดหนุนสโมสรอุดหนุนได้แบบช่วยนักเตะอะไรมันก็เป็นทางอ้อมแต่ถ้าแบบไปซื้อเสื้อกอล์ฟมันก็แบบผลประโยชน์ก็ไม่ได้ใครเลยนอกจากได้พ่อค้าที่มันไปก๊อปปี้เข้ามาอย่างเงี้ยแล้วอีกอย่างเสื้อกอล์ฟมันพอนานไปราคามันก็แบบมันไม่วิ่งอ่ะนึกออกเสื้อกอล์ฟแบบ10 ปีมันยังเสื้อกอล์ฟครับวันนี้ก็เอาเสื้อมา5 ตัวรวมที่ผมใส่ตัวเป็น6ครับเสื้อการโชว์เดี๋ยววันนี้เรามาติดตามดูนะว่ามีตัวไหนบ้างนี่ครับวันนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับเอาเสื้อมา5-6 ตัวก็เป็นแบบการโชว์ยุคแบบ80นะครับถ้าที่ผมแบบชอบเก็บอันนี้ผมชอบเก็บมาเริ่มตัวแรกที่ไม่นานก็ได้ทีมโปรดผมตัวนี้มันน่าจะปีแบบ4-8-5นะครับปีแรกที่มาดิสนีย์เดบิวต์มันเลยค่อนข้างหายากหน่อยเสื้อตัวนี้มันแพทเทิร์นนี้มันจะใช้แค่แบบฤดูกาลเดียวมันเลยแบบหายากกว่าชาวบ้านก็หน่อยพวกแบบอาร์มผ้าจะเป็นอาร์มผ้าแบบการทอแบบพวกสมัยก่อนนะครับแล้วแบบก็เย็บแบบเนี่ยถ้าสังเกตดูจังหวะที่มันเย็บลงผ้านะมันจะแบบเบี้ยวเพี้ยนแต่ได้มันจะเหมือนแบบถ้าดูเนี่ยได้มันจะไม่ค่อยตรงอ่ะอย่างตัวเนี้ยหรือแบบโดยส่วนมากในสมัยนี้มันจะเป็นแบบสกรีนยางครับแบบคล้ายๆเหมือนแบบบล็อกสกรีนทื่อๆเลยเหมือนแค่บล็อกสกรีนแล้วเอาสียางปาดลงไปสังเกตตัวอื่นก็จะเป็นแบบแพทเทิร์นสีเดียวเลยซึ่งแบบถ้าดูแมททีเรียลจริงๆมันจะรู้ว่าเหมือนแบบอาจจะต้องลองจับของจริงนะมันจะเห็นหรือไม่ก็ลองเซิร์ช Google ก็ได้วันนี้ผมก็เปิดจาก Google พวกป้ายข้างมันจะบอก material บอกไซส์สมัยนั้นเหมือนเคยคุยกับพี่คนหนึ่งเขาจะบอกเป็นไซส์ตามสูตรนะครับก็เหมือน48 50 52 52มันจะใหญ่สุด48ก็น่าจะราวๆ M อะไรประมาณนั้นถ้า44ลงไปจะน่าจะเป็นไซส์เด็กอะไรกันแล้วครับพวกตะเข็บการเย็บก็จะเป็นแบบจากยุคนั้นตัวนี้ค่อนข้างอมตะเลยนะฟิออตัวนี้ถ้าฟิออตัวนี้มันก็ต้องแบบโซคราเตสลอยมาเลยโซคราเตสคือนักเตะบราซิลยุคนั้นนะครับที่เป็นแบบที่เป็นหมอเขาเป็นหมอด้วยนะความเจ๋งคือแม่งแบบคือนักบอลเนี่ยมันส่วนมากมันจะแบบเตะบอลแล้วไม่เรียนหนังสืออะไรเงี้ยจะแบบแต่โซคราเตสแม่งแบบมันเป็นหมอแล้วแบบเป็นนักฟุตบอลด้วยคือแม่งแบบสุดทั้งสองทางอะไรเงี้ยแพทเทิร์นก็แบบเท่นะผมว่ามันแบบดูไม่ใช่เป็นเสื้อบอลดูเป็นเสื้อแบบใส่เที่ยวเสื้ออะไรสมัยนั้นได้เลยการว่าสกรีนตอนนี้งานสกรีนจะเรียกค่อนข้างยาวแบบเคยเรียนปะเคยเรียนก็เรียนศิลปะตอนประถมอะไรอย่างงี้ปะมัธยมที่เรียนสกรีนปาดบล็อกไม่ยาวอย่างนั้นเลยตัวโลโก้จะเป็นโลโก้ฟิออแบบยุคก่อนที่จะเป็นฟิออที่เห็นทุกวันนี้ดีไซน์ก็ลงตัวนะครับสีแบบสีม่วงแล้วก็แบบมีคลิปแดงที่แขนที่คอดูแบบเฉยๆเดี๋ยวผมชอบเฉยๆเดี๋ยวผมชอบเฉยๆเดี๋ยวผมชอบตัวต่อไปก็เลยครับลาซิโอตัวนี้สำหรับผมเป็นแบบถ้าถามเรื่องความสวยงามอย่างเดียวนะผมให้ตัวนี้แบบชนะเลิศคือมันสวยมากคือแบบ
ส่วนตัวนี้ก็เบอร์ก็เหมือนกันนะครับเบอร์ก็เป็นสกรีนยางคล้ายๆกับแมทเทียลเดียวกันที่สกรีนแถบอินซีการเอาแบบเนี่ยแพทเทิร์นกราฟิกรูปอินซีมาแปะลงบนอกผมว่ามันคนทำไม่ต้องกล้ามากแล้วผมว่าคนทำกล้าไม่เท่าไหร่ผมว่าแบบคือผมว่ามันต้องไปสู้รบกับคนอีกหลายคนกว่าเขาจะให้มันเอาตานกอินทรีมาไว้บนอกได้เนี่ยว่าคือแบบผมว่ามันค่อนข้างกล้าแล้วผมว่าคงต้องต่อสู้เพื่อการเอานกอินทรีไว้บนอกค่อนข้างเยอะผมเลยแบบปลื้มมากแล้วมันลงตัวมากนะแบบแขนสีผ้าตรงอกลามไปแขนแล้วแบบคือเนี่ยเป็นปีกอินทรีอ่ะนึกว่าปีกอินทรีลามมันเป็นแถบ4 แถบที่แขนไม่แบบดีไซเนอร์ไม่โคตรเจ๋ง ขอบคุณพี่อนุมากครับที่วันนี้มาเยี่ยมพี่น้องครับที่มาเยี่ยมวินเทจคอลเลคเตอร์ทีครับขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับ